สัวแฮปปี้มิลจนได้มารู้จักกับผงตับไก่ตราปัปป้าชิคเก้นฟาร์มคลายความกังวลหมดห่วงเรื่องเสริมธาตุเหล็กให้กับเด็กๆที่บ้านเลยค่ะผงตับไก่ตราปัปป้าชิคเก้นฟาร์มนะคะจะมาเป็นลักษณะ1กล่องแบบนี้ค่ะปริมาณ50 กรัมข้างในก็จะมีเป็นซองเล็กๆอยู่บรรจุ25 ซองผงตับไก่ของ Papa Chicken Farm ค่ะมีงานวิจัยวัดค่าธาตุเหล็กโดยเฉพาะดังนั้นคอนเฟิร์มเรื่องปริมาณธาตุเหล็กที่ทำให้ลูกของเราได้รับอย่างเพียงพอค่ะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในกันนะคะอย่างที่บอกคือบรรจุแบบเป็นซองแบบนี้นะคะข้อดีเลยก็คือลดการปนเปื้อนค่ะ1ซองสำหรับใช้1มื้อหรือ1วันนะคะสะดวกมากๆแล้วก็ที่สำคัญลดการปนเปื้อนค่ะวิธีการใช้ง่ายมากค่ะเพียงแค่ฉีกซองนะคะแล้วก็โรยบนอาหารนั้นๆได้เลยอันนี้เป็นเมนูของน้องเจ้าขุนนะคะนิกทำโจ๊กไว้นะคะโรยผงตับไปแล้วก็คนๆเสิร์ฟน้องให้น้องทานได้เลยค่ะมาดูเมนูของเจ้าสัวกันบ้างนะคะเหมือนกันนิกทำข้าวผัดไว้นะคะบางทีน้องเนี่ยจะทานตับเป็นชิ้นยากมากเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหลังจากที่แม่โรยผงตับไก่ลงไปนะคะผลประกอบการมื้อนี้จะเป็นยังไงคะนี่โรยเลยโรยลงไปกูดยัมมี่คนตับไก่บาร์บีคิวกันฟาร์มชีสอร่อยผมตับไก่บาร์บีคิวกันฟาร์มชีสไปไหนผมตับไก่บาร์บีคิวกันฟาร์มผมตับไก่บาร์บีคิวกันฟาร์มเห็นลูกทานได้ก็ชื่นใจเลยใช่ไหมคะแถมมื้อนี้ได้ประโยชน์จากธาตุเหล็กไปเต็มๆเลยค่ะ